ตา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 ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Genshin Impact ในครั้งที่ 3 ฉากที่ 3 ของอีเวนต์กุหลาบและสตราเอาละไปกันเลยลงลิฟต์ไหมไม่ลงเราต้องให้ชินโนบุนั้นลงแบบผู้ไม่ดีนี่ไงจุ่มน้ำเลยเอาเลยฮะด้านล่างเหรอด้านล่างทุกคนด้านล่างของที่นี่ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวฉันลงไปด้านล่างของที่นี่คือด้านล่างของที่นี่ทุกคนอ๋อรู้แล้วตรงไหนนี่ตรงนี้เอ้ยล่วงตรงนี้สินะจุดนับพบน่ะผมไปลดเสียงตัวละครไว้แล้วนะมันอาจจะไม่ดังเหมือนกับเมื่อก่อนละเปิดมาตอนเช้าเลยโอเคพวกเรานั้นได้ทำการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งดูทรงแล้วน่าจะไปไหนวะแล้วก็โดนเว่งเวลาไปเกาะโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ในสายหมอกฉากที่ 3ไม่มีบทพูดสนทนาการถ่ายภาพยนตร์และการสืบสวนดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วันเร็วเนาะเร็วจริงถ่ายทำกันเร็วมากเลยทุกคนทุกคนเหนื่อยหน่อยนะวันนี้เป็นฉากปิดกองของตัวละครหลักทั้งสองแล้วความเดินของพวกเราอยู่ไม่ไกลแล้วอ้าวจะจบแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวจังปิดกองหมายความว่าไงอ่ะหมายความว่าการถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วเธอรู้อะไรเยอะจังThis upcoming scene is the two musketeers' final confrontation with the Baron. สองทหารเสือกับท่านบารอนโดยจะมี but no จากแอสซัสค่อน choreography ข้างเยอะ beyond ทุกคน what we've already ทำตาม rehearsed. ที่ฝึกก่อนหน้านี้พอแล้ว Anyway, ล่ะนะ get ready. เตรียมตัว Lights, camera, 3-2 action. โอเคฮะไปเลยแปะ The view is ก็ beautiful คือวันนี้ tonight. งดงามมาก It เลย reminds me of that ว่าไง fateful ไหม night 10 ได้ years ว่ากันไหม ago. ถ้าไม่ใช่นึกถึงคืนนั้นเมื่อ10 ปีก่อนเลย And now that I've said it, พอ I can สูด even หาย make ใจ out เข้า the แล้ว faint แล้ว fragrance ก็ of ได้กลิ่น herbal หอม tea ของ in ส the มุนไพร air. ด้วย Enough, villain. อุปะ It's ไอ้เจ้า time คน that ชั่ว you ที่ฆ่า pay คุณ for แม่ the death of our. My dear Iris, have you forgotten your Alicia. manners? How พู can ด you จากับ speak ฉันแบบ like นี้ this ได้ to ไง your own ฉันเป็นพ่อ father? ของแกนะ I'd sooner swallow all of my teeth than call you father. ต่อให้จะเลาะฟันซี่สุดท้ายในปากของฉันออกมาฉันก็จะไม่หวังจะพูด What คำ did นี้ I expect? Seems Oh, the look, daughters Sarah, have turned out to be พวก just แก as ยังคงดื้อ obstinate และ as เหมื their อนแม่ foolish ที่โง่เขลา mother. ของพวกแกไม่มีผิด In this world, ใน Mora สม and นี้ status การ is มีทั้งเงิน everything. มีทั้งตำแหน่งนั้นก็หมายถึงการมีอำนาจเบ็ด She เสร็จ thought she could blackmail me using her children and Kiwa force me sama- to grant Hey, her Luma, recognition and มีบังคับ concessions. ขอร้องฉัน Ah, how ได้ naive งั้น can เหร a อ woman ไม่ be? หล่อนไร้เดียงสาเกินไปแล้ว Mother never asked a single แม่ไม่ thing เคย of ขอ you. ร้อง All she wished was for Khổ us to lắm live a peaceful life, ขอร้องอะไร just like แก the เลย others. คุณแม่แค่อยากให้พวกเรามีชีวิตอย่างสงบสุขเหมือนคน It was อื่น you who personally brewed the poison of ๆ prejudice เป็นสองมือ and ของ sent พว Mother ก to แก her death. ที่ปรุงยาพิษเรียกว่าอคติมาฆ่าคุณแม่ Compared to that deadly poison, siap the kap two yapin bullets lang. that will soon pierce through your heart will be like sweet Paano na? mercy. ถ้าเทียบกับยาพิษนี้เลยแล้วก็กระสุน2 นัดที่แกกำลังจะได้กินนับถือว่าเป็นถือว่าหวานก็เยอะเลยล่ะโอเค And that's exactly why I said you're just as naive as เพ her. ราะงั้นถึงได้บอก Did แล้ว you really think 2 Okay, riding muskets would be sound, enough to man, lot. defeat me? เลยพี่ว่ามีปืน2 กระบอกก็ชนะแล้วเหรอ So let's see.
What is ดูหน่อย stronger, สิ Mora and ว่าเงินกับ power, ตำแหน่งห or รือ the ว่า two ปืนใน muskets in your hands? ในมือพวกแกอันไหนร้ายกาจกว่ากันแอคชั่นมีไพบอนกับเล็บเจลด้วยนะไม่มีเหรอ Get them! เอ้ย There อา are ยากาศ too ต้อง many ใช้ of them. อายากาศต้องใช้ It'll be okay. Check We'll for you, cover see. each other, Iris. ไอริส And Mother will be watching over us too. ทำไมเธอใช้ปืนล่ะเอาละ Stop right there. ไปเลยคุยกับล่ามะม่วงเลย Justice will prevail. Sakura swirl. ไปฮะผมไม่เคยเล่นอายากาศซะด้วยสิผมไม่รู้วิธีการเล่นเดี๋ยวผมขอรอให้ Drop your weapons. สวยดี Take flight. เอาดีครับมาขออีกซอก Stop right there. ลากหัวคมๆนี่เรียบร้อยไม่ตายก็ไปเลี้ยงไม่โตแล้วเรียบร้อยทุกคนทำไมฉันกลายเป็นนิมวิเลตล่ะ You lost. แกแพ้แล้ว To think คิด I'd ถึงเลยว่า lose to my จะ own แพ้ให้ two กับยายหนูสอง kids. คนนี้ We are no children พว of กเราไม่ใช่ yours. ยายหนูของแก We'll และพว never กเราก็ call ไม่ that คิด place ว่า our ที่นั่น home. เป็นคือบ้านด้วย Then tell me, บอกฉันทีว่า what did ทั้ง you หมด do นี้ all ทำ this เพื่อ for? อะไร You lost your mother and พวก will เธอเสีย soon แม่ kill ไป your แล้ว father as มัน well. ยังฆ่าพ่อของ What will ตัว you เอง gain in the end นอก other จาก than sentences โทษ for ฐาน your ความผิด crimes? ยังเหลือ We will gain อะไรไว้อีก our long-awaited เห justice. ลือไร้ความยุติธรรมเดี๋ยวทำไปนะทุกคนนะเสียงปืนทิ้งดอกเลโบโรสมันจบ It's แล้ว over. ในที่สุดมันก็จบลงสักทีฝีมือแพมมอนเลยเนี่ยถ่ายจากมุมสูงเนี่ย So, พี่ where ต่อ will ไป you go จะไป now, ที่ไหนอะ Tulip? I'm not too sure, Iris. พี่เอกก็ Maybe ไม่รู้ไอริส somewhere with lots of บางที flowers. อาจจะไปที่สถานที่ที่ After มี all, ไปด้วยดอก Mother always did love Why- going where the blossoms were. อะไรอะ What about สุด you? ใช่ไหมสุดสวยอย่างที่คุณแม่เคยบอกบ่อยๆก็ได้น้องล่ะ I หนูอยากไป want ทำความ to go สะอาดหลุ visit มศพ Mother's ให้คุณแม่ grave. ก่อน Yeah, that's not a เป็น bad ความคิดที่ idea. ไม่เลว Huh? Tulip, look! พี่ดูนั่น What is it? อะไรเหรอ It's Mother's favorite. ดอกเรโบโรสที่ Rainbow คุณแม่ชอบ rose. บานแล้ว Look, it's blooming again. Excellent! That พิ was เศษเหลือ beyond เกินเราเองนึก mesmerizing. ไม่ถึงเลยว่าฉาก Even นี้จะ I ถ่าย didn't expect the อ scene อก to มา go ได้ so ราบรื่น well. ถึงเพียง And we got it in a single take. เทคเดียวผ่าน All right, everyone. We've ขอ got ขอ a ประกาศ wrap ว่า for Tulip การแสดง and ปิดกองของ Iris. ตัวละครหลักเสร็จสิ้นแล้วเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Congratulations, Ayaka and Chevrolet. แล้วก็เชลุดยินดีด้วยแสดง Thank ได้เก่ง you. มาก I didn'tขอบคุณ expect นะ our parts to wrap so ขอบคุณทุ quickly. กคนนะที่ถึงเลยว่า I ปก wish I could savor the ของ experience ฉัน for กับเชฟ just a รุ bit จะ longer. ถ่ายทำเสร็จเร็วขนาดนี้ ยังรู้สึกเสียดายอยู่นิดหน่อย แต่เข้า Hyman ใจ totally understands. ก็เข้าใจได้ Not ready to say Well, goodbye to the clapperboard อีวันจะ either. ไม่ได้ Filming has ไม่ได้ really ตี been เสล a ด lot of เดี๋ยว fun. แล้วก็รู้สึกเสียดายจังเลยนะจังเลยนะ การถ่ายทำภาพยนตร์นี้เป็นเรื่องที่สนุกจังเลย Right too, Chevrolet. The Chelu- way you said long-awaited Eh, justice. It gave Paimon chills. อ๋อคือประโยชน์ที่บอกว่าเหลือความยุติธรรมไว้ไงนั่นน่ะสุดเท่ That is indeed my favorite line in the ที่ whole บท book. ที่ฉันชอบที่ I สุด still ในหนัง remember สือ trying เลย to act it out in my เมื่อก่ room อน the เพราะ first few times I พออ่าน read it. ถึงตัวนี้ทีไรก็มักจะทำท่าทางอยู่ในห้องตัวเองทุกครั้งเลยอ๋อน้องแกอ่านนิยายจนมันเป็นปกติอะ Oh, Paimon would have เรา never อิน guessed มาก you're จังไง that type. เราอินเกินคิดไม่ถึงเลยนะว่าเชฟลุสเองก็มีมุมแบบนี้ Who ด้วย doesn't like stories where the guilty are ผู้ร้าย punished ถูก and ลงทัน justice ความยุ prevails ติ over evil? มีชัย Don't forget, I'm the เหลือ captain of ควา the มชั่ว Special ร้าย Security and ใช่ไหมใครไม่ Surveillance ชอบตอน Patrol. จบแบบนี้บ้างล่ะ
จะลืมสิว่าฉันคือหัวหน้าทีมลาดตระเวนพิเศษของฟอนเตนอะ Captain, I have something urgent to รา report. ยงานหัวหน้ามีสถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็นต้องรายงา Please น excuse me, everyone. ขอโทษนะทุ I'll ก be คน back ฉั in น just a moment. ต้องขอ It's ตัวก่อน okay, don't worry about us. เธอวางใจแล้วไปทำธุระเถอะ Oh, was she ทำ whisked ไม away ถึ by งเรีย work กตัวไป already? ซะแล้วล่ะ Mm, เรา I ว่า was จะมา just about to tell her. It It seemed seemed like some ดู urgent ว่าจะ official มีงาน business. สำคัญที่ต้องทำน่ะ Then perhaps we should thank the stars that we were able to wrap both of your parts so quick. Anyway, I actually came over to let everyone know that we're all done for today. จริงสิ You can go home and get some เรา rest. จะมาบอกทุกคนว่าวันนี้เลิกกองก่อนเวลาได้รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ And one last thing, Miss แล้วก็อายากะ Ayaka. ทักษะการแสด Your งของเจ้ายัง acting skills ก็ถึง today บท were บาทเหมือนเดิม immaculate as ไม่คิด always. จะเป็นนักแสดงมือ Are อา you ชีพจ sure ริงๆเหร you อ won't consider พ taking อ up ดีเราบัง full-time เอิญรู้ acting? จัก See, I จาก just คณะละคร happen หนึ่ to ง know ที่ this กำลัง great troupe รับ that's ตำแหน่ง still นักแสดง looking for a lead นำอยู่ actress. พอดี Thank you for your kind words, ขอบ Director คุณ Farina. ผู้กับฟิลิน่า Unfortunately, ที่เชิด there are still should many show- matters that I have to there's take another care of back Kishiroti home at the Nasima Yashiro Commission. เป็นเรื่องที่ต้องจัด I การอีก cannot มาก remain มาย in Fontaine จำไม่ to สามารถ pursue อ an ยู่ที่ฟอน acting เต career. เพื่อทำงานแสดงนานๆได้ Nevertheless, I will make เรา sure จะ to เก็บประสบ treasure การ this ณ์ความโลภ incredible นี้ไว้ใน opportunity in ใจ my heart. ดักสมบัติล้ำค่า That's a shame, but But I that's it, that's it. understand. Just That's let me know happening. if you Kaya ever ako, change your มา mind. ฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ I believe it's also about time for เอ me ก็ to คงต้อง take my ข leave. อตัวเหมือนกัน But hopefully I'll see you on set over the next few แต่ days. หลังจากนี้ฉันก็ยัง Even though my part's wrapped, มาช่วยที่ I'd กอง still ถ่ายนะ see you tomorrow, Traveler and พอเดี๋ยว Paimon. กลับไปว่าเจอกันพรุ่งนี้ See you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้ What should we do next? พวกเราจะไปไหน Maybe we'll go investigate the case some more with Shivers Hindi lah. today. ไม่รู้ว่าวันนี้ต้องไปตรวจสอบด้วยกันกับเชฟรุหรือเปล่าวะเนี่ย Traveler, Paimon, โอ้ please come with ไม่ me. น่าพูดเลยมาพอดีเลยทุกคนอ่ะไปตามฉันมา ไปไหนล่ะ You could say that our Yes, ship has finally เรื่องของพวก chanced เราก็ upon ชน one of those กับ small ก่อน remote โดดเดี่ยว islands. แล้วเจอเร็วแต๊ะอยู่ไหนอะสูโอ้ตรงนี้เหรอตรงที่ผมนั้นชอบมาฟาร์มเหล่าโจรป่า ใช่ตรงนี้มีโจรป่าเกิดเยอะมากทุกคนผมชอบมาฟาร์มตรงนี้บ่อยมากมาฟาร์มของโจรนี่แหละถึงแม้ผมอยากไปซูเมรุแต่ว่าฟาร์มของโจรป่าแล้วผมต้องมาอยู่ที่นี่เพราะที่โจรป่าที่ซูเมรุมันไม่แต่เอลไม เราพี่เอลไมก็สะอึก ให้ผมเก็บตรงไม้ตรงนั้นก่อนไม่ได้เหรอผมยังไม่ได้อัพลินเน็ตเลยนะ อยู่ใกล้ exhausted. ใกล้ๆกับตรงจุดนี้ซะ Paimon ด้วย definitely didn't expect having to float this far โดยส after มั a ติ full เลย day of ถ่ายทำเสร็จ filming. แล้วจะต้องอะไรเนี่ยอ๋อหอบใช่ไหมหอบมาไกลขนาดนี้อีก So, Shivers, why Pangan, did you Shivers. take us เธอ here? พาพวกเรามาถึงที่นี่ทำไมกันมีเบาะแสอะไรเหรอ Affirmative. It Tom, wasn't anything Hindi naman siya conclusive, laksan, but it chat should din. show us a Pero- clear way forward. เป็นขั้นตอนที่สำคัญ Have you ever heard of someone Oh, by the th- name th- of th- Emily? ชื่อของเอมิลี่ไหม Oh, you mean that famous นั perfumer? กปรุงน้ำหอมชื่อดังของคนนั้นสิ She's นะ a good friend of mine. She's Kami lent me her aidความสัมพันธ์ที่ several ดีกับ times ฉั in น the past to แต่ resolve บาง some ครั้งก็ difficult cases. ช่วยแก้ไขปัญหาอย่าง After I discovered the rainbow rose at the scene of the ก่อนหน้า murder, นี้ I sent it เว to ลา her. ฉันเพิ่ง After all, she's ส่ง probably the foremost expert on ด flowers อก and เลโบ scents โรส in all of ที่ Fontaine. อยู่ในที่ก่อเหตุให้เธอ เพราะเธอทำงานอยู่กับดอกไม้ทุกวัน And then? แล้วผลลัพธ์เป็น There was ไงบ้าง nothing remarkable about the ไม่ flower มีร่องร or อย the อื่น trace หล amounts ง of เหลือ soil left อยู่ on บน it. ดอกไม้เลยแถมตัวอย่างดินเองก็ไม่มีอ๋อ But according โอเค to Emily, the rainbow rose left by the killer was derived from a very rare cultivar. ถูกทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุเป็นสายพันธุ์ที่หายากมาก Huh. Paimon didn't know that there were Rainbow rose different ก็มีหลาก varieties หลาย of rainbow rose. พันธุ์เหรอ Paimon just thought ดอ they กไม้ grew ไม่มี everywhere ช in นิ the ด wild. ไม่ได้พบได้ทั่วไปในฟอนเตนหรอกเหรอ Flowers that are deliberately cultivated will alright, always showก็ตาม some different ที่ปลูก features from ปลูก those โดย that มนุษย์ bloom in the wild. กับดอกไม้ที่เติบโตตามธรรมชาติย่อมต้องมีความแตกต่างกัน We already knew that the rose left at the scene belongs to a special cultivar, but with Emily's expertise,
We were able to pinpoint the place where it was ถูก first picked ถูกม from. นุษย์เพาะพันธุ์ขึ้นมา แต่เอมิลี่ให้ความใช้ความชำนาญด้านอาชีพของเธอจำกัดขอบ Oh, เขต Paimon gets it หมาย now. ความว่า So whoever เขา first แค่รู้ว่า planted ใครเป็น that คน rainbow ปลูก rose พื was ชชนิด probably นี้ the killer. คนนี้ก็อาจจะเป็นคนร้ายได้ Precisely. And after we ถูกต้อง checked what we หลัง learned จากเปรีย against บ some เปรียบ sales เทียบบั records นทึ from ก the การ past, ซื้อเพิ่มเติม we แล้ว discovered that there's พว only กเราก็ one พบ person ว่า in all of ตอน Fontaine เต who มี could คน grow and sell this เดียวที่ specific สามารถปลูก cultivar. ดอกไม้เรนโบว์โบสชนิดนี้ได้ Really? จริงเหรอ ใครกันอ่ะ It's the ก็คือ novelist. นักเขียนคนนั้นอ่ะ Didn't you say he had an alibi? ที่เธอไม่ได้บอก To นะ be clear, I haven't changed my mind about him. I จ still นถึง don't ตอน think นี้ he was ฉัน the ก็ one ยั who ง pulled the ยืน trigger. ยันในความคิดของตัวเองเหมือนกันฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นจะเคยฆ่าคน However, that doesn't mean the true culprit never visited him at his แต่ home นี่ or ก็ never ไม่ได้หมาย purchased a ความว่า rainbow rose ค from น his ร้าย garden. ไม่เคยมาบ้านของเขา Whatever the case, we will have to confirm a ไม่ number ว่า of ยังไง things with him. ก็หลีกเลี่ยงการตรวจสอบไม่ได้แล้ว So you mean the next place we need to go is... งั้นที่พวกเราไปตอนนี้ Yes, we're going to ก็ pay คือ him บ้าน a ของนัก visit. เขียนอะอ๋อเราไปบ้านของนักเขียนทุกคนนะนักเขียนที่แต่งนิยายสอนทหารเสือนะทุกคนไปก็แปลว่านักเขียนมันต้องมีน้องสิปะมันต้องมีน้องสาวเพราะว่าในเนื้อเรื่องมันมีน้องสาวนะทุกคนนะไม่รู้ผมอ้างอิงได้เปล่าเกี่ยวกับอ้างอิงอยู่ตัวหนังสืออะไรเงี้ยว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้เลยเหรอทำไมเรายืนอยู่ That บน should ภู be เขา his ล่ะ house. บ้านหลังนั่นแหละ โอ้โหบ้านหลังนั้นนะที่มันมีหุ่นยนต์ยืนอยู่ There ตร are งนั้น so นะ many Gardemex แล้ว stationed ก็มี around หุ่น the รักษา place. การเยอะแยะเลย That's pretty วัฒนธรรม According to what he told me last time we ค spoke, รั้งล่าสุด he hired them so he won't be เขาบอกว่า harassed or นี่เป็น disturbed. ไม่ให้มีใครมารบกวน So there are a lot of อ๋อ flowers in his ที่ garden, ปลูกด but อกไม้ไว้เยอะแยะ Paimon doesn't think we'll be able to pick one without แต่จะหลี alerting ก the เลี่ยงหุ่นรัก Gardemex. ษาการพวกนี้ไปเก็บมันจะยาก Right, เกินไป which is exactly why I think there has to be a ฉันเลย special คิดว่า connection between ควา him มสัม and พั the นธ์ระหว่าง killer. เขากับคนร้ายต้องไม่ธรรมดาแน่ So, ๆพวก should เราไป we เคาะประ not? ตูดู Just ไหม wait here for now. I'd like to พวก take ความ care ปล of อ a ดภัย number ให้ of ฉัน those จัด Gardemex การหุ่น first. รักษาการบางส่วนก่อนแล้วค่อยไปดีกว่า They're so far away. อยู่ไกล How ข are นาด you นี้ planning to เธ do อจะจัดการ that? ยังไงล่ะ Don't forget, Paimon. แต่ I'm ว่า actually ผ the มลืม real ไปแล้ว life captain นะ of ว่า the ฉันเป็นทหาร Musketeers. เสือของจริงเนี่ยโอ้โหควักปืนมาแล้วทุกคนมาเอาล่ะแต่เวลาที่เราจะเล่นเป็นเชฟฮะโหลดฉากอะไรอีกเนี่ย นี่แกจะให้ฉันโหลดฉากอะไรอีกวะอู้อู้คือให้โหลดฉากตัวละครเชลเลือไปแล้วต้องโหลดฉากแบบนี้จริงๆเหรออะไรครับเนี่ย สนุกอะดิปังแตกเลยดิเฮกช็อตเฮกช็อตเบิร์กกะโหลกเขาให้นี่เดี๋ยวตัวอะไรเดี๋ยวนี่เฮกช็อตเฮกช็อตนี่เป็นไงเชดเดอร์โคตรมัน แล้วค้าอย่างนี้อะนะอะไรครับเนี่ยเฮ้ยอย่าค้าดิ อ๋อหายค้าแล้วทุกคนโอ้โหค้านี่ผมแซดเลยนะผมบอกไว้ก่อนอุตส่าห์อัดมาตั้งนานเสือกค้าตอนนี้เศร้าเลยนะเว้ย เศร้าเลยนะเรียบร้อยฮะ All clear. Let's เรียบ go. ร้อยพวกเราไปกันเถอะ Wait. เดี๋ยวก็เดินกันก่อน A little เพราะ nervous คิด now ว่า that we นั่ know น he อาจจะ could มี be the ฆาตกร killer. อยู่ Can we รู้สึก go over ประ our มาท plan ขึ้น of มานิด action? หน่อยนะบอกฉันอีกรอบได้ไหมว่าต้องทำอะไร I'll go knock on the door and make sure น่า it's จะไป safe เคาะประตู inside. ก่อน Once we're พวก sure เธอ that ตรว we're จ in ส the อบความปล clear, อดภัยใน I'll ask บ้า him น to come. But can't we just arrest him? แต่คุณเข้าไปไม่ได้เหรอ We still have no evidence that he's พวก the เรายังไม่มี killer หลัก or ฐาน that he เพียง lent the พอ killer any direct การพิ aid. สูจน์ว่าเขาคือฆาตกร Still, it would be แต่ถ้าบอก appreciated if ว่า you could ตอน pick a นี้ rainbow ตอน rose ที่ from เข้า his ประตู garden พ for วก me เธอ while I'm เก็บเร talking โบ to รถ him. ให้หน่อย It'll help the Mara show safe. Sure, no problem. ได้ไม่มีปัญหา Be careful, Chevrolet. เธอเองก็ระวังตัวด้วยนะว่าสรุปก็ได้นี่หว่าแต่บางอันก็อยากอ่านเต็มๆนะไปนิเบรตโตผมมา
เคาะประตูครับสวัสดีครับไปทุกคนเราไปเด็ดดอกไม้กันดีกว่าให้เชฟลูกเข้าไป Excuse me จัดการเอง Mr. Baptiste, are you คุณอยู่บ้านไหมดึกขนาดนี้แล้วโอ้ Oh, it's you. เจ้าหน้าที่ Would you เอ mind ง accompanying me to the guard's headquarters, Mr. คงไม่ Baptiste? ละเกียดใช่ไหม We would like to ask you ที่ some จะไป questions about a กองตำรวจ case. กับฉันสลอบน่ะฉันมีคำถามที่อยาก Oh, ถามคุณ is it still เป็น regarding ค the ดี murder ที่เกี่ยว case กับ from ปืนฆ่า before? ศิลาครั้ง I นี้ cannot แล้วสินะ confirm or deny ต that อน at นี้ this ฉัน time. ยังบอกไม่ได้ So it is then. งั้นคง Listen, ไม่ผิด I need you to come with me, คำ Mr. ตอบของคุณ Baptiste. ล่ะ Miss คุณเชฟ Chavras, รู้เดี๋ยวฉัน I'll ช่วย save you the ประหยัด trouble. เวลาแล้วกัน Oh, นะ and you two over there? แล้วพวกคุณ There's no need for you to เรา pick คน my ทานนั้น flowers น่ะ either. ก็เลยพยายามเด็ด It's ดอก not ไม้ time ข for อง them ฉัน to น่ะ bloom สักที yet. ดอกตูมพวกนั้นไม่ถึงเวลาที่มันจะผลิบานอ่ะไม่รอละไปรออะไรล่ะเดินกลับดิ ไม่ทันละ By saving me the trouble, พยายาม you เวลาที่คุณ mean... ว่า I คือ will confess, ถ้าเป็นคุณฆ่าเอง I อะ was the killer. ตอบ Huh? ง่ายจังวะ ถ้าเป็นผมฆ่าเองนะ He just admitted he's guilty. ก็ยอมรับแล้ว Please อะ relax, everyone. สบายใจเถ I'm อะ not ตอน armed. นี้บนตัวฉันไม่มี The อาวุธ musket you're looking for ตัว has ปืน been ถูก buried ฝั in ง my อยู่ backyard. หลังบ้า Then น it's my responsibility to inform you, Mr. เรื่องขอ Baptiste, เตือนคือ that ว่า everything you คำพูด say ที่ right now will be ที่คุณ used as พูดตอน evidence for นี้ the จะกลายเป็นหลัก inevitable ฐาน trial. สำคัญใน Yes, ศาล I แน่นอน am ว่าใช่ perfectly. I must say, I hate this feeling. ฉันเกลียดความรู้สึกแบบนี้จัง Oh, เกลีย is ด it ที่ฉัน because I ยอมรับผิด confessed, หรือเกลียดที่ or ตัวเอ because you've ง been proven wrong? Both, I suppose. ทั้งคู่นั่นแหละ For the same reason as the one เห I ตุผ wrote ล out ก็ in เหมือ my นกับที่ novel, ฉัน of เขียนไว้ใน course. นิยายนั่นแหละเพื่อ I แก้ did it. แค้น I know you haven't figured out the link between the ฉัน two รู้ of ว่าพว us. กเธอไม่พบ Had ค you วาม done สัมพันธ์ระหว่าง so, ฉัน I'd กั have บ been เขา taken away to the headquarters a ไม่อย่าง long นั้น time ago. ฉันคงคงไปกองตำรวจตั้งนาน But แล้ว that won't stop me from always แต่ฉัน remembering his จำใบหน้าของ grotesque เขาได้ face. ไม่มีวันลืมเขาเป็นคนที่ After all, ที่ฆ่าแม่ของฉัน Your mother is still healthy and แม่ข well. องคุณยัง you มี know ชีวิตอ I ยู่ was adopted as a คุณ child. ก็รู้ว่าฉันถูก I รับ was เลี้ยง referring to my birth mother. ที่ฉันพูดหมายถึงแม่ผู้ให้กำเนิด That was never recorded in the เธอ orphanage's คนนี้ไม่ได้ records. เขียนในในสถานเลี้ยงเด็ก Please forgive a 6-year-old child for concocting some lies to protect himself after watching his mother die right in front of him. มันก็มากพอที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองด้วยคำโกหก So, your novel, แต่ว่าที่ it เขียน was ใน like นิยาย a พวก record นั้น of your ทั้งหมด life? เป็นเรื่องจริงเหรอ No, of ไม่ course ไม่ not. แน่นอนนิยาย It was a work of เป็นการเสริม fiction with เติมแต่ง many ทางศิลป์ embellished, เข้าไป but ด้วยจะเป็น I รูป am indeed ของ the illegitimate จะเป็น son รูป of น่า a สมมติของ wealthy คนรวย and คนหนึ่ง influential man who abused. But the man you killed didn't have ไม่ a ได้คุณ mora ฆ่า to ไม่ his มีเงิน name. หรอกนะ He was a hired assassin, ก็เป็นนักฆ่า an ที่ถูกจ้างมา irredeemable beast who sank his fangs into a But if Well, that's that- really the truth, you wouldn't be ถ้าเป็น telling แบ us บนั้นจ any ริ of ง this ๆคุณก็ now. ไม่ You ฟ้อง still บอก haven't พวก managed เรา to take เรื่อง revenge นี้ against your father, คุณยังไม่ the ได้ฆ่า true คนที่บง mastermind behind การ it อยู่เบื้อง all. หลังจริง I never thought I'd ที่ hear ถือ that ว่า kind ได้ of ยิน thing from คำพูด the แบบนี้ออก captain of มา the จาก Special ปาก Security and หน้า Surveillance ของทีม Patrol. ราชตระเวนพิเศษ I'm simply skeptical about your แค่ motives. กำลังสงสัยแรงจูงใจของคุณในการทำเรื่องบท It's ทั้งหมดนี้ simple, really. นะมา I've Yeah, grown no, no. tired of Yeah. everything and don't want to shoulder this burden ไม่ต้องมาอีก anymore. ต่อไปแล้ว You may have considered me too อาจจะ soft คิดว่า to pull the trigger. ถ้าเป็นพวกประเภทที่ไม่ Well, ที่ไม่กล้า as ลั่น it ไก turns out, you Look, are who would exactly right. หลังจากลั่นไกไป I've แล้ว become ที่ตามมาคือความ overwhelmed ทุกข์ by ท the รมานที่ aftermath. แท้ So จ you're ริง going to call a stop to your revenge, คุ just ณก็ like เลยยอม that? แพ้เรื่องการแก้แค้ The น true mastermind is too คน rich นั้นมีอำ and นาจ too และ powerful เงิน for มาก me. เหลือเกินแต่รู้เรา I've accepted that I will never เดียวคง be จะไม่ able สา to มารถแก้ avenge แค้นได้ my. สำเร็ And จ so what? The แล้ว characters ไง in your book ในหนังสื never อของ gave คุณ up. ไม่ได้เขียนไว้แบบนี้ Now, Officer ฉัน Chavras, นึกว่าระหว่าง I'm the one who has killed a man, คน aren't I? คือฉัน Are you Dude, trying toคนร้าย convince ซะ me อีก to commit another ที่คุณกำลัง crime? ยุให้ฉันไปก่ออาชญากรรมหรือเปล่าคุณตำรวจ What's your father's name? How do you plan to คนรวย prove คน the นั้นชื่อ veracity อะไร of all of your คุณจะพิ claims? สูจน์ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง Well, ถ้าอยากคุยกับคุณตาม I'd like to ลำพัง Sure. Why don't we speak Alright, privately we at got the guard's? the no, it Fine. has to be here. คุยแค่ I must ensure that ที่ we นี่เท่า won't นั้น be ที่จะไม่ overheard. ถูกคนอื่นได้ยิน Fine. When I said คน won't อื่ be นที่ฉันหมาย overheard, ถึง I ทุก meant คน by ยกเว้น anyone. คุณ I would like to speak with you and ฉั you นจะบอ alone. กแค่คุณคนเดียวเมื่อเราไปหลบก่อน Thanks. I ตกล appreciate ง it. รบกวนพวกเธอแล้วนะ Please stay safe, no, no. Chevres. ระวังตัวด้วยนะ ไปแล้ว เราไปแล้ว All right. Let's hear it.
คุณพูดเถอะ Will you really believe what I'm คุณ about จะ to เชื่อ say? ฉันจริงๆหรอ Well, that depends ฉัน on ต้อ what ง you're ฟัง going สิ่ to งที่ tell คุณ me. พูดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ Fair ก็ enough. ได้คุณฟังให้ดี So that's how it's all เรื่องราว connected. ทั้งหมดเชื่อมโยง So, it seems you ดู believe ท่า me ทาง after คุณ all. จะเชื่อสิ่งที่ฉัน Do you พูด want me to สิ go นะ public with this? คุณอยากให้ฉันเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ No, of course ไม่ not. แน่นอน At อ least ยู่แล้ว Not แต่น้อย right ก็ไม่ now. ใช่ตอน Then นี้ why did you bother แล้ว telling คุณ me? ก็บอกเรื่องนี้กับฉันทำไม You've read my work. คุณเคยอ่าน What do นิ you ยาย think? ของฉันคุณคิดว่าอะไร Even if you were to go public ต่อ with ให้ all ตอ of น this ต right อนนี้ now, คุณเปิดเผย he'd ข้อมูล simply deny everything. ให้สำนักข่าวรู้ ก็มีเพียงปฏิเสธ It's been เขาก็ too จะปฏิ long. เสธเท่านั้น Almost 20 years. เกือบ20 ปีแล้ว Anything that could be used as Sometimes- evidence has long faded หา away. สลายหายไป Even นาน if แล้ there ว might have been a เกาะโด solitary ดเดี่ยวที่ island อยู่ of บน truth ผิวน้ำ once แต่ upon ต a อน time, นี้มันก็คง it จม has ลง long สู่ท้องทะเล sunk อัน when ลึก justice ไป will แล้ว never find ความ him. ยุติธรรมไม่มีวันถึงตัวเขาได้ Not if you don't try. ถ้าไม่ลองดู I know แล้วจะรู้ that ได้ as ไง the captain of the Special ฉันรู้ว่า Security หลัก and ฐาน Surveillance Patrol, หัวหน้าที่ you และ will ตระเวนพิ always เศษ stand on the ของ side of justice. ต้องอยู่ฝ่ายเดียวกันความยุติธรรม แต่ Do you ผมคิดว่า really think ค่าสง a บ cushy life in prison คือ really ความ constitutes ยุติธรรม justice for him? สำหรับเขาจริงๆเหรอ I bet he could แล้ว lead ข an นาดนั้นเลยว่า extremely เขาจะสา comfortable มารถใช้ life in ชี the วิต fortress of Meripede. ที่สุขสบายในป้อมปราการเมรุภัย What ได้ are แน่ you นอน trying to say? ไม่อยากพูดอะไรกันแน่ I've been observing you from a distance. และไปสถานที่ที่ทุก Your คน portrayal of the ถ่ายทำ musketeer แล้ว was นะ exquisite. ผู้แสดงเป็นทหารเสือได้เท่มากเลย Pull the trigger of justice against เอา him. พาความยุติธรรมมาสู่ Let the คนบาป villain get what he deserves. คุณไม่คิดว่านี่เป็นการพิพากษาที่เขาสมควรได้รับเหรอ You want me to let you go Honey, so kun you ya may hay san- complete your เรา revenge? ปล่อยคุณไปเพื่อให้คุณไปแก้แค้นให้สำเร็จ No, สินะ Officer Why? Chavras. เจ้าห I น้าที่ know เชฟ that รุ would be แต่รู้ว่า impossible. มันเป็นไปไม่ได้ No, ฉันบอก What ว่า I'd like คุณจะช่วยแก้แค้นแท is น for ฉัน you- ให้สำเร็จในขณะเดียวกัน เรา Oh, Shivers Hey, sure you is do it to me. taking her ไม่ time. ได้ยินอะไรเลย Oh, Paimon's worried. ฉันเป็นห่ว What ง if he จัง decided to attack her? เชื่อในฝีมือเช Oh, ฟรุ you do have a เรื่องนี้ point. ฉันเองก็รู้แน่ Still, do you have any Wow. idea who the rich person might คนที่ be? วงการอยู่ And เบื้อง why the หลังเรื่ novelist อง doesn't นี้ want us to hear what he's saying to Yeah. Shivers? Sorry to keep you waiting, you two. ให้พวกเธอรอสนานเลยนะรอสนานเล Hey, ย how did your talk go? เจรุตคุยเป็นไงบ้างพวกเราจะเอายังไงต่อดี I've ล่ะ already sent someone to escort Baptiste Hey, back hey, to the hey, headquarters for questioning. ให้ He พาไป wasn't ที่ lying about the musket. กองตำร It วจ was indeed buried in his เพื่อทำการ backyard. สอบสวนแล้ว But what about the name? Did he tell you the name อา of วุธ the ปืน rich อยู่หลัง guy? บ้านเมื่อหลังชื่ออะไร Yes, อ่ะ he did. But for now, พ่อบอก I ฉั have น to แล้ว return แต่ to the ตอน special นี้ patrol. ต้อง There กลับ are ไป still a ที่ลาด few ตระเวน loose พิเศษ ends I เพื่อ need ดำเนิ to. นขั้นต่อไปอืม I'll probably be quite busy over the next few days, แปล so ว่าต่อมาจากนี้ apologies ถ้า if you พวก don't see ต้อง me ยุ่ on งวุ่น set. วายกับคดีคงไม่มีเวลาไปที่สถาน All ที่ถ่ายทำ right, แล้วนะ Paimon understands if you Chúng ta can't thả tell mấy us sơ everything bùa. you know. บอกพวก We'll เรา just keep งั้น an eye on the steamboat พวกเรา then. รอที่สำนักข่าวตีเบอร์ Actually, ตีพิมพ์ก็ there's ได้ still something else I need your help with. ความจริงแล้วฉันยังมีเรื่องที่อยากจะขอร้องพวกเธออีกเรื่องหนึ่งนะบทที่ 3 เสร็จสิ้นแล้วฉากที่ 3 จบแล้วจบเร็วมากเลยทำไมมันจบเร็วขนาดนี้มันเร็วแบบแปลกๆมันเร็วแบบกูไม่เชื่อมันจบเร็วขนาดนี้จบเร็วจริงๆนะเว้ยเร็วมากๆเร็วมากๆเลยครับพี่จบเร็วไปอย่างละโอเคถ้างั้นจบแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับที่วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเฮ้ยไอฉาก1กับฉาก2นี่คือแบบรอบไปหลายชั่วโมงมากเลยอันนี้รอบไปประมาณ30 กว่านาทีหรือ30 นาทีก็ไม่รู้แหละแต่